วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกรซจะพาทุกคนมาเที่ยววัดมังกรนะคะวัดคือ temple มังกรคือ dragon ทำไมวันนี้ถูกเรียกว่าวัดมังกรก็ดูสิคะวัดมังกรนี้มีมังกรล้อมรอบอยู่ซึ่งวิธีการก็คือเราจะเดินตั้งแต่หางมังกรเดินขึ้นไปเหมือนกับเป็นอุโมงค์เดินเข้าไปแบบนี้ปุ๊บสไปรัลขึ้นไปจนถึงหัวมังกรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจและจะสนุกขนาดไหนที่ทางขึ้นนะคะก็มีแม่ชีคนหนึ่งมาชวนให้เขียนชื่อของพ่อแม่ลงไปในกระดาษสีแดงที่จะเอาไปผูกกับตัวมังกรชั้นบนสุดเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วเขาก็อวยพรให้ชีวิตเกรซมั่งคั่งมีเงินเยอะๆแล้วก็เจริญรุ่งเรืองปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงขอบคุณมากค่ะเปิดกันค่ะวัดแห่งนี้ถูกตกแต่งไว้สวยมากเลยนะคะ ตัวมังกรเราสามารถเห็นเกร็ดมังกรได้อย่างชัดเจน เห็นเท้าหนังมังกร มีรูปปั้นต่างๆอยู่รอบๆวัด น่าสนใจมากเลยค่ะตอนนี้เกรซกำลังเดินอยู่ในตัวของมังกรนะคะทางยาวนี้ก็จะประมาณ350 เมตรขึ้นไป16 ชั้นแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มต้นกำลังจะเดินขึ้นไปก็น่าจะเหนื่อยน่าดูเลยนะคะขึ้นไปพอถึงข้างบนแล้วจะเป็นเหมือนกับเป็นที่ชมวิวจุดชมวิว360 องศาเดี๋ยวเวลาขึ้นถึงข้างบนแล้วเราจะดูกันนะคะว่าวิวของนครปฐมนี้เป็นยังไงบ้างไปกันเลยถึงชั้น10แล้วเย้มาถึงแล้วนะคะชั้นบนสุดของวัดมังกรเป็นชั้นบนสุดที่เราสามารถมองวิวของทั่วทั้งเมืองนครปฐมได้วัดนี้มีความสูง80 เมตรเพราะว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานตอนอายุ80ปรินิพพานหมายความว่าเสียชีวิตพระพุทธเจ้าทรงเสียชีวิตหรือว่าทรงปรินิพพานตอนอายุ80ค่ะพุทโธเมื่อกี้เกรซไปคุยกับแม่ชีนะคะพุทโธมันคืออะไรคะพุทโธก็คือให้เราขึ้นมาให้มีสติ เขาบอกว่าพุทโธนี่เหมือนกับการฝึกการหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
อาจจะไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ว่าพุทโธแต่ว่าคิดในใจเวลาที่เรานั่งสมาธิคิดถึงพุทโธพุทโธนั่งสมาธิจดจ่อภาษาอังกฤษคือโฟกัสจดจ่อไปที่ลมหายใจของเราหายใจเข้าหายใจออกการฝึกสมาธิก็จะเป็นการช่วยให้เราใจเย็นขึ้นให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นให้เรารู้ว่าเราอยากจะทำอะไรว่าเราไม่ชอบอะไรว่าเราโกรธใครแล้วเราก็สามารถระงับหรือว่า stop ระงับคือ stop นะคะระงับความโกรธนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกโกรธใครขึ้นมาให้คิดถึงพุทโธวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศาสนาพุทธหรือว่าความเชื่อของคนไทยยังไงเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะวางลิงก์ไว้ใน description บ๊ายบาย